พายุมาละยกยอท่ามกลางพายุพัฒนาบรรณาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศทุกท่านวันนี้เรามายกยอยกจำที่โทษครับทางโน้นลุงพี่เขาตกปลาครับน้ำเริ่มลดแล้วลงเบ็ดตกปลากันเรามาลุ้นกันเลยครับว่าป้าจะได้ปลามากน้อยแค่ไหนครับวันนี้ครับโอ้ปลาใหญ่ชนขาจำป้าเมื่อกี้เข้าอยู่นี่นี่ปลาแก้วปลาแก้วบุ๊บนั่นวิทย์ละปลาซอยบาลาบีครับป้ายืนขอบแล้วตอนนี้ฝนตกแล้วฝนตกลินพายุมาแล้วพายุมาถึงแล้วแสดงว่าวิทย์แล้วเริ่มวิทย์แล้ววิทย์นี่ถ้ามีปลาสร้อยมันจะวิทย์โชว์เลยจุดเต้นหน่อยบ่ มันวิทย์นี่ถือว่ารู้ว่ามีปลาถ้ามันวิทย์ถ้ามันไม่วิทย์นี่มันจะมีหรือเปล่าตอนที่วันหน้ามันจะแห้งตอนนี้มันจะเป็นโอ้วิทย์จ้ะนั่งดิ้นอยู่นี่ปลาตะเพียนออกไปตัวปลาสร้อยมาแล้วนี่เริ่มมาแล้วเย็นแล้วอากาศเย็นฝนตกปลามากับพายุนั่นวิทย์วิทย์ว้าวิทย์วิทย์นี่มาแล้ววิทย์ไป4 ตัวมา4 ตัวปลาแก้วมาอยู่1 ตัว 2-3 ตัวปลาแก้วปลาแก้วเพิ่งเห็นปลาแก้ว3 ตัว ป
เข้าทุกอย่างทุกอย่างมารวมกันอยู่ตรงนี้เหลือ3 ตัวแก้วนั่นมาแล้วตัวใหญ่เลยตัวนี้ปลาหลวงปลาไส้ตัวหลวงแล้วแก้วเริ่มเข้าแล้วไม่ร้อนมากเลยลมละแก้วแก้วลมแรงพัดจ่ำเลยทีนี้แก้วถ้ายกสูงนี่ปิวนี้หมดเลยฝนมันตกที่อื่นบ้านเรามันไม่ค่อยตกแล้วน้ำมันก็จะไหลมาบ้านเราอย่างเดียวแก้วปลาสร้อยทองทำตัวเข้าเลยอ่ะปลาสร้อยปลาแก้วดีเลยเจ้าน้อยนะแม่ปลาจ้อนที่ไหนอ่ะไหนเซฟแก้ว2 ตัวแก้วเข้าแล้วฝนตกแรง
ปลาแก้วก็เข้าพายุมาละนกยอท่ามกลางพายุรึมปลาแก้วก็เริ่มเข้าอยู่ปลามาเริ่มมาแล้วฝนตกแรงก็ปลาก็มาลุงมาเก็บยางแล้วกลัวน้ำไหลหนีครับปลาแก้วฝั่งโน้นเริ่มหยุดแล้วมาแล้ว2 ตัวคำตาจำปลาแก้วแกไม่ให้เข้าไปใกล้ครับปลาแก้วแต่นี้ไม่เงียบขาวพรวนขาวมาแล้วอันนี้ปลาสร้อยอ่างมะเรียงตัวไหนไม่โดดเนี่ยปลาสร้อยอ่างมะเรียงเลยลุ้นตานี่ดูมีไม้ไปด้วยปลาจะมาด้วยหรือเปล่าเอามาแล้วโอ้ปลาช้างเหยียบปลาสตุกปลาแก้วมาดูตานี้ต่อมาแล้วปลาแก้วปลาช้างเหยียบก็มาอีก3-4 ตัวมาแล้วปลาปุ๊กปลาแก้วปลาปุ๊กปลอมเอาของนี่ก็ยังเสียนเจ้าตะแวนมาเข้าเลยบึ้มปลาสร้อยปลาแก้วกันกับปอแม่จะไปได้ป่าเอาปลาแก้วเข้าแล้วบอกแก้วเริ่มเข้าละปลาสร้อยปลาแก้ว
ตึดเตียง คือตัดเดียวนะเดียวติดเดียวติด ปุกน้อยหนึ่งตัวอ้าวนี่ปลาแก้วตอนนี้ครอบอยู่ก็ได้เยอะเลยเนี่ย นี่มาได้แค่นี้ค่ะ นั่นดูละปะปุกปะปุกบึ้มยกสูงอย่างนี้กระโดดนี่นั่นนะนี่ปลาสร้อยปลาแก้วปลาสตูกปลาปกบึ้มปลาปกปลาแก้วป้าเป็นคนแย่ครับลุงเป็นคนถือโอ้อันนี้นี่2 ตัวไม่ได้ยกจับนะครับลึกมากมันเนี้ยกดดัน ครั นะ บ แก้ม นั่นตัวนั้นอยู่ข้างล่างปลาปุ๊กกับปลาแก้วไปใจบอลไปให้ตัวเองเด้อวันนั้นพี่บอลออกบ้านใจบอลมันเป็นไงเนี่ยแต่ดีใจมันเหนียวให้ดีก็ให้ค่ะแต่มันเหมาะไล่ลงมาจะลั่นไปเข้าการเข้าเกินกุ้งจะลัดเดี๋ยวนี้ให้ประทานเลยดอกมันได้ร้องสะโคนน่ะมันมีใส่แม่สะโคนน่ะปากเลยไงออมนอกนี่โอเคบุ้งโก้ไปกินลงมาตบมันแหนเอาปลาปุ๊กปลาปุ๊กปลาแก้วที่ว่าน่ะพวกกับกินหัวมันกินอ่ะเราเป็นปีเขาตัวเป็นลูกแร่บอกเอาว่ะจะไม่ว่าน้ำคนนั้นน่ะเป็นน้ำลูกแร่หมดแล้วข้าว ปลาซิวน้ำข้าวปลาแก้วจิ้มบะแมวอ่ะแต่มันมีมันแห่เสพว่ะ
ำลอยก็บอกว่าดังน้ำนักบางเงี้เขาไปนะวิทย์เลยว่ะ นั่นไง แก้วท้อง แก้ว ทีมแบบนี้ต้องบอกไปไหนแต่ เอาหมดอะไรยังคะยังปลา เขาก็เนี่ยใครให้มันมาเข้าเป็นกำกิโลมั้งลูกเขา กำตึงหิ่งตึงหิ่งนั่นน่ะมัน เดี๋ยว แม่นึกน้ำเนียบตั้งแต่ แก้วได้อยู่ ติดในปากคนแท้วน่ะ เดี๋ยวนะที่ว่างั้นจะจบมันคือแบบหนัง งานหนังสือเก็บเก่งเนาะไม่ใช่เนาะ งั้นมันคือหาง านหนังสือเก่งเนาะเนาะ เป็นมะเร็ง วาดรูปเจ็ดเก่งเนาะ เนี่ยใบส้มใบสีนี่แกเฮียนมาสีจะเก่ง มาแล้วปลาบี ใช่ ปลาบีปลาตะเพียน สุ่งอ่ะ ที่ว่า ทำงานเลี้ยง เลยอยู่เลยนี่เก่า ส่งกบไก่ หลอดตรงนี้ไม่ติด ใครไม่รู้ ปลาสร้อยปลาแก้ว ลองพูดดูใหม่ๆวิทย์เจ็ดปีนะแต่เนาะ ครับ เข้าอย่างดีเลยนะมันก็มาอยู่ ผมช่วยอยู่ ปลาแก้ว ถึงแม้นจังจองบอกไปอย่าไปเชื่อเล่นกันนะน้อง ตอนนี้มาหลายตัวเลย มืดละมันจะยังเทียนไม่ทุกกันรู้ เริ่ม เนาะ มาแล้วแบบแก้ว เทียนไม่ทุกแต่ยายเสิร์ฟหวานตึ้งมาเข้าทำมืดแต่วันตกแล้วมันตึ้งแหม งี้ก็บอกไม่ทุกมัน ก็รู้นักเก็บไก่เนี่ยนะมาหนองเป็นยังไป4-5 โมงไประยะถ้า6 โมงไป6 โมงไป ล่างห้วยดีคอยกำเขาเซ็ตตัวแท้นักแกปลาล่างก็บ่มีแผ่ล่างเฮ้อ เอาเป็นหัวเลี้ยวหัวแรงคุณยินจะไหมเขาแบบนี้ใหม่นี่มันกะปิกันน้องนี่แหละ แก้วปอกปุ๊บ กินอย่างเดียวนะ มาแล้ว ตอนนี้อยู่ข้างล่าง ลูกหัวลงไปนะ ติดเนี่ยฟังให้มันตกแล้วถูกประแสโคมนะลงแต่ ปลาสวาดถ้ามันมีแล้วมันตัวใหญ่ยี่ปลาที่ว่าน่ะ เก่งหลำก็กินฟังยังฟังยัง ซึ่งประมาณเนาะกับพี่วันเนาะวันนั้น วันนั้นแม่มันมีโม พี่วันนั้นนั่นแหละ วันซิมกับแม่อีกแหละแต่แม่ ปลาแก้ว เอาแม่วันเนี่ยแซมโมงเดียวเขาก็มีแล้วคุณเจ๊ไอ้เจ๊ ของกลมมีมูอีก นั่นอยู่คน วัน เดียว แล้วที่บ้าวัดที่ปลาแก้ว เริ่มเข้า องตีนเขา
แล้วใส่ถุงตีนไปตั้งแค่ไม่ทุกสมัยด้วยเป็นบ่อ บอกหายไปหนูแล้วปลาขันเต้าอะไรนอกนั่นไงไปอุ้มเนอร์มากินนั่นเลย นั่นปลาสร้อย อุ้มก็ บอกห้องอายเที่ยยังแบบพยาสัก3-4 ทุ่มนี่แปะ มาได้ ได้ไหนเลย วันนี้ได้ขนาดนี้วันนี้แต่ผมกับป้ากับโดนต้องกลับก่อนครับมืดแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ